Good morning สวัสดีค่ะทุกๆคน มีเพื่อนถามว่าพี่มดอยู่ไหน ตอนนี้พี่มดมาเที่ยวประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ปกติก็อยู่ประเทศไทย ความฝันของพี่มดอยากเที่ยวรอบโลก แต่ตอนนี้ทำได้แค่เที่ยวประเทศใกล้ๆบ้านค่ะ ต้องขอบคุณ YouTube ที่ย่อโลกทั้งใบ ให้อยู่บนโลกโซเชียล ได้เห็นเพื่อนๆทั่วทุกมุมโลก พี่มดชอบติดตามชอบดูวิดีโอและการแชทสดของเพื่อนๆในบ้านต่างๆชอบดูมากเลยค่ะขอบคุณ YouTube ที่ทำให้ความฝันอยากเที่ยวรอบโลกอยู่บนโลกโซเชียลดีมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะอย่าลืมติดตามอาหารไทยที่นิยมในต่างแดนกับพี่มดนะคะไปเที่ยวกันต่อเลยค่ะ